อน 10 โมงตรงมีลูกค้ามายืนรอแล้วเราไม่สามารถขายขนมให้ลูกค้าได้เขายืนรอเป็นชั่วโมงเลยนะแต่ว่าเปิดประตูมาแล้วเพื่อจะได้ยินคำว่าวันนี้ขนมไม่พร้อมขายนะคะมันคือสิ่งที่เราเสียใจที่สุดเราไปเรียนตัวหนึ่งค่ะเป็นชิโอปังแล้วเราก็แค่ถ่ายลงว่าเนี่ยเราไปเรียนมานะคลิปมันกลายเป็นคลิปไวรัลกลายเป็นปรากฏการณ์ปังเกอร์ฟีเวอร์ทั่วประเทศโอกาสอะค่ะมันจะเข้ามาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้หว่านเมล็ดพืชไม่ได้โตพอโอกาสเข้ามาจังหวะมันมาเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรให้เก็บเกี่ยวถูกไหมคะแล้วถ้าวันหนึ่งอะเราหว่านเมล็ดไปมันออกดอกออกผลถึงเวลาเก็บเกี่ยวตอนนั้นล่ะค่ะก็เป็นโอกาสของเราไปลอนดอนเบเกอรี่ครับพี่ครับผมกำลังไปร้านเบเกอรี่ครับซึ่งเป็นร้านดังในเชียงใหม่ครับคุณผู้ชมครับผมตามมาจากรีวิวซึ่งเขารีวิวขนมปังเกลือที่แมสที่สุดในตอนนี้เลยครับเห็นเขาบอกว่าอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้เดี๋ยวลองไปลองดูกันครับอ๋ออันนี้เหรอครับบัตรคิวโอเคลอนดอนเบเกอรี่ค่ะคุณพอลลี่ครับผมมาตามหาขนมปังเกลือตอนนี้ยังทันไหมครับมีอยู่ค่ะมาเวลานี้มีอยู่ยังทันนะครับทันค่ะแล้วจริงๆนอกจากขนมปังเกลือเนี่ยยังมีอะไรที่เป็นไฮไลท์บ้างครับถ้าเมนูซิกเนเจอร์ที่อยากให้ลองดูนะคะจะเป็นตัวพุดดิ้งถาตัวนี้เป็นสูตรเฉพาะที่แบบหากินไม่ได้แน่นอนแอบเห็นในรีวิวมาน่ากินมากต้องลองแล้วค่ะโอ้โหเดี๋ยวลองครับผมขอถามนิดนึงได้ไหมครับว่าคุณพอลลี่เนี่ยมาทำเบเกอรี่ได้ไงครับคือสมัยนั้นต้องย้อนไปเมื่อตอนอายุ20โอเคเราอยากกินเค้กสตรอเบอรี่ผสมช็อกโกแลตแล้วก็ผสมมะพร้าวมันแบบไม่มีที่ไหนขายให้โอ้หากินยากใช่ไม่มีใครทำให้เลยแล้วทำไงครับเรียนโอ้โหถึงขนาดไปลงทุนเรียนเลยใช่แล้วแค่เรียนเพื่อที่จะกินเองเฉยๆค่ะแล้วเป็นไงครับได้ไปเรียนแล้วก็ลองทำก็คิดไม่ถึงกันค่ะมันจะมาสร้างอาชีพจนถึงทุกวันนี้ได้จริงๆนี่คือเป้าหมายของเราเลยไม่อ๋อแล้วเป้าหมายคืออะไรอยากเป็นแอร์โอ้อยากเป็นแอร์ไปชุบตัวต่างประเทศเพื่อภาษาอังกฤษต้องดีแต่ไม่ได้ใช้ทำไมล่ะครับเพราะว่าเราตรวจร่างกายไม่ผ่านมันเลยทำให้ความฝันเดียวที่เรามีนะตอนนั้นนะคะมันล่มเราก็เลยอ่ะงั้นก็ขายเบเกอรี่แล้วกันแล้วจริงๆนี่คือเสียใจไหมเหมือนเราอกหักอะเสียใจมากแต่ถ้ากลับไปย้อนดูถ้าเกิดว่าเราเป็นแอนนะตอนนั้นวันนี้หนังสือเปลี่ยนแล้วนะคนละเล่มแล้วนะคนละเรื่องเลยผมอยากรู้ว่าเริ่มต้นทำเบเกอรี่จุดเริ่มต้นคือขายที่ไหนอะไรยังไงก่อนเริ่มต้นเราอยู่ที่อำเภอลีค่ะจังหวัดลำพูนเป็นอำเภอเล็กๆมากๆในจังหวัดลำพูนซึ่งประชากรก็จะน้อยอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของเราเพราะว่าเราไม่มีเงินไงเราไม่มีทุนจะออกมาห้าวหาญมาเชียงใหม่ก็ไม่ได้เราต้องอยู่บ้านทำในบ้านอ๋อทำที่บ้านใช่แล้วเป็นไงบ้างครับตอนที่ทำอยู่ที่บ้านตอนแรกก็ยุงดีค่ะยุงเยอะเลยเงาเงี้ยนั่งตบเลยแล้วมันก็จะมีจุดพีคจุดหนึ่งที่แบบทำให้เราเป็นข่าวก็คือสมัยนั้นมีคนมาทำข่าวแต่ไปแบบแม่ค้าแซ่บอย่างเงี้ยสไตล์แม่ค้าแซ่บใช่แบบผิดหวังจากแอร์อะไรเงี้ยกลับมาอยู่บ้านเกิดฟิลนี้มันก็ดีค่ะมันทำให้แบบคนเข้ามาหาเยอะลูกค้าเยอะขึ้นแต่ว่าเขาเข้ามาหาเพราะเขาอยากถ่ายรูปกับเราเหมือนสวนสัตว์เลยแบบมาถ่ายรูปกับเราอย่างเดียวใช่
คือไม่ได้สนใจขนม ใช่ซื้อกาแฟเป็นบัตรเข้าชมเซลฟี่อย่างเงี้ยโอ้แบบไม่ชอบเลย เรารู้สึกไม่โอเค ใช่มันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่า ฉันสัญญาฉันจะทำให้พวกเธอมากินขนมของฉัน โอ้โห มันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เราแบบอยากเรียนนั่นเรียนนี่เรียนขนมเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ มีการไปเรียนเพิ่มเติมแล้วคือได้นำมาใช้ยังไงบ้างครับ สิ่งที่เรามาใช้ของครูแต่ละท่านเนาะเขาก็จะสอนไม่เหมือนกัน แล้วก็เทคนิคเขาในแต่ละท่านค่ะเอามาประยุกต์เป็นของเราเอง มันจะกลายเป็นขนมที่เป็นสูตรของเรา ซึ่งเรารู้สึกว่าเทสแต่ละคนไม่เหมือนกัน อร่อยของลูกค้ากับอร่อยของเราอาจจะไม่เหมือนกัน ดังนั้นขนมที่เราขายในร้านจะเป็นขนมที่เรารู้สึกว่าอร่อยในแบบของเรา แล้วเราก็มั่นใจว่ามันต้องมีคนที่ชอบกินในรสชาติของเราบ้างเหมือนกันอะไรเงี้ยถ้าเกิดไม่ชอบก็ไม่ขาย เอ้า ใช่ก็ตัวเองไม่กินไง ก่อนหน้านี้เปิดที่บ้าน ใช่ แล้วมาอยู่ที่เชียงใหม่ได้ยังไงครับ ลูกน้องไหลออก ทำไม ทำไมถึงไล่เราออกอะครับ ก็เหมือนก็เราอยู่ที่รีใช่ไหมเราแบบมัวแต่ไปเรียนไงนะเราเรียนแล้วเราก็กลับมาสอนเขาจนวันหนึ่งค่ะเราจำได้ว่าเราอยากทำครัวซอง แต่ตรงนั้นมันไม่ใช่พื้นที่ของเราละเราเข้าไปในร้านเข้าไปในครัวแล้วเราก็ถามว่าใส่แป้งเท่าไหร่อ่ะแล้วแป้งตัวไหนเหรออะไรอย่างเงี้ย เขาไล่เรายังไงอะ เขาบอกโอ้ยแต่พี่มาทำอย่างเงี้ยแบบเสียเวลาคนอื่นเขาแบบไม่ต้องเข้าร้านก็ได้นะ โอ้โหแรงมาก ใช่แล้วก็แบบเฮ้ยงั้นพี่ไปจริงนะเขาไปเถอะไม่ต้องเข้าร้านหรอกก็เลยบอกงั้นพี่ไปเชียงใหม่นะเขาบอกไปเลย โอ้โห เนี่ยก็มาเชียงใหม่ก่อน ตอนนี้เขายังอยู่ ตอนนี้เขาอยู่กับเรา โอ้โหแต่ผมเห็นคุณโพลี่เนี่ยไปเรียนเพิ่มเติมมาเยอะมาก มีการลองผิดลองถูกอะไรไหมครับ ถึงได้มีเมนูเกิดขึ้นเยอะขนาดนี้ครับ ก็มีลองผิดแล้วก็ลองถูกอยู่ค่ะ มันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่แบบเราทำขนมเยอะๆแล้วมันพัง แล้วร้านเราต้องเร่งเปิดใช่ไหมคะตอน 10 โมงตรงมีลูกค้ามายืนรอแล้ว มันคือสิ่งที่เราเสียใจที่สุดก็คือ เราไม่สามารถขายขนมให้ลูกค้าได้ทั้งนั้นที่เขายืนรอเป็นชั่วโมงเลยนะแต่ว่าเปิดประตูมาแล้วเพื่อจะได้ยินคำว่าวันนี้ขนมไม่พร้อมขายนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราเสียใจที่สุดเลยมันยังไงครับ ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับ มันเป็นช่วงนั้นเนาะที่แบบเราต้องเพิ่มกำลังการผลิต เพราะว่าความต้องการของลูกค้าเราเยอะมาก แต่เราผลิตไม่พอ เราก็เลยเร่งการผลิตเพิ่มกำลังการผลิตจนมันมี process บางอย่างที่มันผิดพลาดทำให้ขนมปังไม่ฟูหรือฟูไม่พอหรือสวยไม่พออะไรเงี้ยไม่เหมือนที่เราอยากจะให้เขาชิมไม่เหมือนรสชาติที่เราชอบ เราก็เลยตัดสินใจไม่ขายบางท่านก็เข้าใจแต่ส่วนใหญ่เข้าใจค่ะเขาก็แบบไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่จะมาอีกอะไรเงี้ยแต่ขนมที่เสียวันนั้นเราก็เอามาโชว์นะเอามาตั้งบอกว่าอันนี้ค่ะที่หนูทำผิดอะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่ของที่เราจะขายนะคะแต่ถ้าลูกค้าอยากได้ลูกค้าหยิบไปเลยแต่ว่ามันไม่ใช่ของที่หนูจะขายนะไม่ใช่รสชาตินั้นนะอย่ารีวิวหนูนะอย่างเงี้ยก็ชอบแล้วเขาก็หยิบเป็นกลับบ้านกันไปไหมครับแต่เขาก็กลับมาอีกน่าสนใจจริงๆผมอยากลองชิมแล้วครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงขอตัวไปชิมได้ไหมครับไปเลยค่ะโอเคโอ้คุณโพลี่น่ากินหมดทุกเมนูเลยครับคุณโพลี่แนะนำหน่อยได้ไหมครับว่าเมนูไหนที่เด็ดบ้างถ้าเมนูที่ต้องมาเนาะก็ต้องเป็นขนมปังเกลือค่ะว้าวใช่ไหมตัวนี้พี่อยากกินที่ผมรอคอยวันนี้ก็น่ากินครับนี่จะเป็นปังเกลือสีดำสีดำนี่เป็นสีของหมึกดำเลยนะอาจจะมีกลิ่นของทะเลนิดหน่อยครับตัวนี้ค่ะเป็นซิกเนเจอร์ของเราก็จะเป็นพุดดิ้งทาร์ตโอ้โหเดี๋ยวต้องลองเอาเลยครับเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะครับหลังจากที่ตามหามานานนี่โอ้โหคุณโพลี่ครับเมื่อกี้ผมได้ลองชิมหลายเมนูอร่อยมากๆครับขอบคุณมากๆนะคะที่ชอบขนมของที่ร้านโอ้โหอร่อยจริงๆครับแล้วที่ผมสะดุดตาอยู่อย่างหนึ่งนี่เลยครับน้องที่อยู่หน้ากล่องครับชื่ออะไรมีที่มาที่ไปยังไงครับเขาชื่อว่าลูโดค่ะเป็นเชฟมาดกวนที่แบบสามารถสร้างความสนุกและสร้างสีสันให้กับลูกค้าได้ให้กับทุกคนได้จะเห็นเขาของเขาใช่ไหมเขาไม่ใช่กวางนะคะเขาคือฟานเนี่ยเป็นสัตว์ในตำนานของเชียงใหม่เราก็เลยเลือกใช้เขาค่ะเป็นตัวฟานผมได้รู้ประวัติที่มาที่ไปแล้วทีนี้
มาว่าเป็นน้องได้ยังไงครับพอดีว่าเราไปเจอโครงการหนึ่งค่ะของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเป็นโครงการ Creator to Character ครับตอนนั้นเราอยากทำคาแรคเตอร์อยากทำมาสคอตอยู่แล้วเนาะแล้วเรารู้สึกว่ามันใช้เงินเยอะมากครับแต่ว่ามีฟรีโปรเซสนี้นะคะมันกินเวลาไป6 เดือนนานมากซึ่งเขาต้องการขยี้ถึงความต้องการของผู้ประกอบการเพื่อเอาไปส่งต่อให้กับครีเอเตอร์เอาของครีเอเตอร์มาขยี้อีกทีแล้วส่งให้ผู้ประกอบการช่วงนี้ค่ะมันเลยใช้โปรเซสนานหน่อยแล้วผมอยากรู้ว่าปรากฏการณ์ที่คนเยอะที่สุดในร้านเป็นยังไงบ้างครับโอ้โดนด่าฉ่ำทำไมถึงโดนด่าฉ่ำครับมันเกิดจากเราไปเรียนตัวหนึ่งค่ะเป็นชิโอปังก็คือขนมปังเกลือแหละค่ะแล้วเราเรียนกับเชฟเกาหลีที่เขาเป็นคนเขียนหนังสือ Soul Bread อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็แค่ถ่ายลงว่าเนี่ยเราไปเรียนมานะแล้วก็พากใส่เสียง AI ด้วยสุดท้ายคลิปมันกลายเป็นคลิปไวรัลกลายเป็นปรากฏการณ์ปังเกลือฟีเวอร์ทั่วประเทศโอ้โหทั่วประเทศใครมาเชียงใหม่ก็ต้องแห่มาที่นี่ช่วงนั้นค่ะเป็นยังไงบ้างครับจังหวะที่แบบคนมาแบบแห่มาต่อแถวกันเยอะๆครับโอ้ปัญหามันก็จะมีรายวันลูกค้าก็ไม่รู้ว่าใครมาก่อนมาหลังแซงคิวกันบ้างเราก็โดนด่าบ้างที่จอดรถไม่พอบ้างการผลิตไม่พออันนี้ก็ไม่ทันเมื่อก่อนเราผลิต20 ตัวอย่างเงี้ยครับตอนนี้ก็ยังไม่พอไม่พออยู่แล้ว20 ตัวพอคนเริ่มเยอะแล้วก็สัก200ไหมตอนนี้มันก็มากกว่านั้นเฉพาะขนมปังเกลือวันหนึ่งก็เกือบวันละ1,000จริงๆเรามีขนมตัวอื่นอีกเกือบ40ชนิดดังนั้นเราเลยตั้งใจที่จะไม่ให้ลูกค้าจองก่อนครับเราอยากให้เขาเดินเข้ามาเพื่อดูขนมตัวอื่นด้วยว่าจริงๆเราไม่ได้มีดีแค่ขนมปังเกลือนะซึ่งมันได้ผลค่ะลูกค้าตั้งใจจะมาซื้อปังเกลือแต่โดนตัวอื่นตกด้วยเป็นแผนของเราใช่ไหมเขาต้องได้ 2-3 ชิ้นกลับไปแล้วทุกคนก็พูดเหมือนกันหมดว่าเดี๋ยวจะกลับมากินตัวนี้เดี๋ยวจะกลับมากินตัวนี้จากวันแรกที่เปิดร้านที่อำเภอลีครับจนมาถึงวันนี้มันเป็นอย่างที่คิดไหมครับไม่เป็นอย่างที่คิดค่ะเพราะว่าไม่ได้คิดเลยว่ามันจะมาเป็นภาพนี้มันไม่เคยอยู่ในหัวเลยเราแค่อยากให้ตัวเองขายได้แค่อยากให้โปรดักต์ขายได้แต่ไม่คิดว่าจะขายดีก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นฝันที่มันเกินฝันมากกว่าค่ะส่วนหนึ่งเลยเราว่าทีมงานด้วยเราไม่สามารถเป็นทุกวันนี้ได้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีทีมงานที่ดีจะต้องให้เครดิตเขาเหมือนกันทุกคนน่ารักมากแล้วอย่างนี้แผนต่อไปนะครับวางไว้ยังไงบ้างในเมื่อเรามีทีมที่ดีขนาดนี้เราจะมีการขยายสาขาก่อนหน้านี้เรามีเพนพอยต์อย่างหนึ่งเนื่องจาก capacity เราเต็มกำลังการผลิตเราเต็มโอเคลูกค้าเรามีแต่วันหนึ่งเราผลิตได้เท่านี้ทำให้เราเสียโอกาสได้อีกตั้งเยอะเราก็เลยรู้สึกว่าการแก้ปัญหาของเราควรจะสร้างครัวกลางมากกว่าถ้าเกิดว่าเราจะเติบโตในอนาคตเราก็เลยเริ่มต้นสเต็ปแรกด้วยการสร้างครัวกลางค่ะเพื่อที่จะขยายกำลังการผลิตแล้วก็รองรับกับผู้บริโภคให้มากขึ้นคือวางแผนว่าจะเติบโตแล้วจะขยายสาขาไปที่ไหนอะไรยังไงครับมีแน่นอนคือในระวางแผนระยะยาวไว้สัก5 ปีค่ะว่าเราอยากจะมี 3-5 สาขาภายใน5 ปีโอ้โหที่ไหนบ้างแอบกระซิบได้ไหมครับปีหน้าค่ะแพลนว่าหาดใหญ่เป็นที่แรกโอ้โหเป็นข่าวดีของคนใต้มาถึงคำถามสำคัญมากดีกว่าครับอะไรคือหมัดเด็ดของลอนดอนเบเกอรี่ครับถ้าเป็นหมัดเด็ดรู้สึกว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับองค์ความรู้มากกว่าค่ะเรามีการสร้างองค์ความรู้ให้กับตัวเองคือเราไม่ได้เรียนแค่เค้กอย่างเดียวจริงๆเราเรียนเยอะมากแล้วก็ไม่ได้เรียนกับสถาบันเดียวเมื่อมีโอกาสเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะเก็บเกี่ยวความรู้ให้มากที่สุดเพราะเรารู้สึกว่าแต่ละอาจารย์เขาก็จะมีเทคนิคของแต่ละคนไม่เหมือนกันสุดท้ายแล้วมันจะจบมาเป็นของเราเองโอกาสอะค่ะมันจะเข้ามาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้หว่านเมล็ดพืชไม่ได้โตพอโอกาสเข้ามาจังหวะมันมาเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรให้เก็บเกี่ยวถูกไหมคะแล้วถ้าวันหนึ่งอะเราหว่านเมล็ดไปมันออกดอกออกผลถึงเวลาเก็บเกี่ยวตอนนั้นล่ะค่ะก็เป็นโอกาสของเรามาลองกันนะครับ9 โมงเนี่ยเปิดให้รับบัตรคิวส่วนร้านเนี่ยเปิด10 โมงถ้าไม่แวะมาชิมถือว่ามาไม่ถึงเชียงใหม่นะครับคุณผู้ชมลอนดอนเบเกอรี่ครับ